ด้านล่างเลยนะฮะใจเย็นใจเย็นเบรกแป๊บนึงนี่ตัวตังตัวตีเลยครับดูตัวตึง เดี๋ยว ทุลักทุเลตัวนะครับวันนี้ทุลักทุเล อะไรนะนี่นะครับสภาพโลก มันไงมันง่วงเหรอ ตีวงเทพไงปืนยาแต่แรกที่ตรงเนี้ยปล่อยต่อยมันลึกคือประเด็นอะไม่รู้ช่วยนะ ไอ้เหี้ยนี่แหละพวกแทงรู้เปล่า ดีไม่ล่อเอาเสาไฟอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าล้อแล้ว มันฟึบนิดเดียวเองอ่ะ มันลื่นยาก
ล้มหรอกไอ้ลงไม่ล้มจะจอดล้ม ถอยหลังแล้วแหละเรียบร้อย เออ กี้อุ้ยเกือบไปนะคิดว่าชนเสาไฟซะแล้ว จะเรียกรถอิมูเลนต์มาแล้ว ดีนะมันขืนนะ ถ้าไม่ขืนนะชนเสาไฟเต็มๆเลย พื้นนะแต่แป้งไม่ยอมผ่อนคันเร่งบิดอยู่นะ อยากค้างไงคือมือยังค้าง ฝากกันได้นะคะ ยังมีว่างอยู่นะคะน้องแฟนจ้า เอาก่อน ลูกค้านั่งเลยค่ะ อันนี้นมนะคะลูกค้านั่งได้เลยค่ะ นั่งเลยจานเข้าข้างในเลยค่ะ โอ้โห ของพี่ปังสวนจันทร์ค่ะ ร้อนนะคะลูกค้าร้อนนะร้อนเดี๋ยวสิใส่ สองจานเลยเหรอ ได้ไหมคะ เกือบจะเรียกแอมบูเลนซ์แล้ว เมื่อกี้ในบาทยี่สิบคำเนี่ยติ๊บรวมติ๊บรวม อาจจะใส่ไหมนี่หยิบตังค์จะใส่ไหมนี่จะใส่ไหม ฮะ จะใส่ไหมจะได้ ขอให้โยมถูกหวย จะตายห่าอยู่แล้วเมื่อกี้ยังมาเล่นกันเอง ทำบนสะเดาะเคราะห์หน่อย ไม่มากันหนู แหล่ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลกค่ะ อันดับ 1 อยู่ที่พม่าค่ะ ชื่อสะพานไม้อู่เบงค่ะ สะพานไม้อู่เบงมีความยาวทั้งหมด 1,200 เมตรค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ หมดอ่ะไม่รู้จะถามอะไรแล้ว ท้องมาเหรอทำไมเก่งจัง โอ้โหถ่ายกับภาพทำการบ้านมาดีเดียวเดินออกเร็วไม่ออก เอาน้องไปไหนแล้ว ไปแล้ว จะถามน้องว่าทำไมน้ำถึงแห้งดีกว่า ไปแล้วเดินกลับไปแล้ว โอ้ยอย่าไปถามเลยนะเดี๋ยวพูดจาว เดินจับมือเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอ โอ้ย 20นี้ภาษามอญว่าอะไร บาจู บาโจ บาจู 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 นั่นน่ะที่เราไป ฮะ ไปพม่า 30 เนาะเท่าไหร ลาวใช่เหรอ ลาว 30คืออะไรอ่ะ อะไร30 ซาว โบจู บวจู แล้วบ้องชูว่าบ้องชู บังชุบอ๋อ แปลว่า สวัสดี จริงเหรอ มีเหรอ เอา จะได้คนละเท่าไหร่เลยเนี่ย จะถ่ายเบ้าจะถ่ายก็ได้ ไว้ถ่ายกับน้องหน่อยดีกว่า อ่ะ ไปถ่ายกับลุงเขาหน่อยปะ ถ่ายกับพี่ดิ หมดเลยหนึ่งสอง
1 2 ทำเป็นตุ้ยท้องลุงเขา ตุ้ยท้อง เอาเลยต้าเดินเต็มที่เลย ลุงแม่งยืนอยู่ท่าเดียวหลานไปแม่งหมดแล้วอะหลานก็โพสท่าไปหมดแล้วอะคือแบบ แล้ว 20 เท่า แล้วแล้วถ่ายรูปแล้วต้องเสียตังค์ปะ ถ่ายให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราให้แต่ง แล้วถ้าไม่ให้นี่โดนไหมบ่นไหมบ่นไหม ลองที่ไหน ไม่บอกโอ้ยถุย อุ้ยเกือบหมดดิ เขาด่าพี่ เดี๋ยวขอหน่อยขอให้ใส่หัวพี่คนนี้ได้ไหม ผมไม่ได้ละ เอาแว่นออก เอาไว้เนอะ ว่าแล้วเชียว เออ เฮ้ย เป็นงานนะ แอกเลยแอกเลยแอกเลยอ่ะให้เด็กไปโอ้ยนี่ไงเราไปฝึกวิทยาอยู่ แบ่งกันไหม เจ้าเจ้า เดี๋ยวมีเหรียญ10 เปล่างั้นคนละ20แล้วจบไม่ต้องแบ่งแล้ว ไม่ต้องแบ่งแล้ว ไม่ต้องแบ่ง ไม่ต้องแบ่งแล้วไงคนละ20แล้วไง เต็มเปล่ายา อันนี้ผูกแล้วไม่เต็มเป่า โกงอันนี้ผูกไว้อะ มันก็ต้องมีบ้าง ใช่ ใช่ไหม ปะ ผูกไว้เหรอ ไม่ได้กันแล้วเขาจะนอนไง นี่ไงเห็นไหมเขาพูดกับทางนั้นได้เขาจะแบบ ไม่ใช่ผูกไว้ไม่ให้มันหล่น ผูกกับอะไรอ่ะ หลอกเขา หลอกเด็ก ไม่ อ้าว ไปแล้วโดนแซวเยอะ ได้คนละ20ไปเลย เขาลบเลยนะเรือเนี่ย ใจเย็น 40 บอกแล้วมาดิวหน้างานเนี้ยง่าย พี่เต้ย มาดิวหน้างานจบเลย ร้อนแล้ว826 เอามา 60ไง ขอละ20 เต้100เยอะ มี100 เดียวได้ปะไม่เป็นไรค่ะ เอาไปสิขึ้นสิเอาใครไม่ทำไมขึ้นอยา เอา ก ขึ้นเลยครับเอาเลยครับ ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวผมนั่งหัวเรือ ไว้เยอะ ไปเงินหมดเลยฮะ ตอนนี้กล้องอยู่อ่ะ ใครมีกล้องอยู่หัว นี่พวกขับเองได้ไหมเนี่ย คนมีกล้องเลย โอ้ย อ่ะ ยก พี่ดันมาเลย พี่รอนี่แหละ เดี๋ยวมา ลงไม่ได้พี่จ้อยไม่น่ากลัวเปล่าลงไม่ได้ลงได้ เรือน้ำ เอานึกอ้างหัวเลยเดี๋ยวขับให้ เบ๊ใจเย็นมานั่งเถอะ แม่ไปเลย เดี๋ยวแว่นตกไหน นี่เห็นป่ะโปรโมชั่นดี อ๋อ เขาใช้พายไม่ได้ใช้เครื่อง อ๋อถึงได้ถูกไงถูก เอาแว่นตกไหนแล้วไม่มีใครลงนะบอกไว้ก่อนนะ เฮ้ยเรือเราเรือเล่นเราเข้าได้ ฮะ เรือเล่นเล่น เมื่อ เล็ก กี้ เรา สั่น เข้าได้ ยังไม่รอดเลยนะ เมื่อกี้สั่นทรายยังไม่รอดเลยนะอย่างเนี่ย ไป
แล้วมีน้ำมันไหมฮะ ฮะ มีน้ำมันไหม พอมีเข้าไปไอ้เจดีย์สามองค์เดี๋ยวจะเข้าไปเติมข้างใน อ๋อ ก็ถึงมีปั๊ม มีใช่ไหม มีไม่ไกลหรอก อ๋อเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ยนะ เลี้ยวซ้ายไป ครับขอบคุณครับ เทือกเขาเดียว อ๋อ แล้วเลี้ยวขวาก็เจอปั๊มเลย อ๋อทางรถไฟมันเข้าไปลึกเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งเคยมาเหมือนกัน อ๋อ น่าจะลึกอยู่อ่ะ ครับผม ครับ โอ้โห มังกี้เลย ต้องเยอะไม่มีอะไรพี่ อ๋อ ใช่ดิ นี่ไงเป็นทางแยกรถไฟ รถไฟจะมาจากทางโน้นนะครับ 2 สายมา สายนี้มาทางนี้ นี่คือถ้ารถไฟด้านนู้นจะมาทางนี้ รถไฟนี้ก็จะมาทางนี้ฮะ